เคครับแล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับ TRT TV กันอีกเช่นเคยนะครับมือถือโหมดปูตอนนะครับขอโทษที่ห่างหายไปนานเพราะไม่สบายครับ ยังไม่หายเลยคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแป๊บเดียวแหละแค่มาตั้งบ้านตามที่ผมบอกผมก็เวล9เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอุ้ยไปกินเบอร์รี่แล้วรับของเอามาทำอะไรเนี่ยเอามาก็ใช้ทำไฟไม่ได้ใช่แล้วEPหน้าเราก็จะมาจับหมาป่ากันนะหมาป่าใช่จับหมาป่าใช่แล้วหมาป่าตื่นไหมเป็นตานั่นจำโลกที่ขาเป็นเน็บอะไรไว้ตรงนั้นไอ้โอ๊ตเนี่ยมันไม่เหมือนกับคิวว่า โอ้ช้าแล้วช้าแล้วท่านผู้ชมใช่โอ้สวัสดีดิลเลอร์มันเสียวเหมือนจะเยี่ยวแต พบกันอีกแล้วนะเวลาเราขยับมันนะแม่นะแม่เสียวไหมตอนเริ่มเกมเองทำไร โอ้ย ห้าไว้ เองห้าวนักเหรอโอ้ยค้างผมก็เปลี่ยนแอปอัดหน้าจอแล้วนะมานี่ดิลโลอย่าห้าวใช่ผมเปลี่ยนแอปอัดหน้าจอแล้วถ้าผมยิงไปจีนออกไม่รู้นะลืมเจออีกแล้วดิลโลเองมานี่อ้าวค่ะกระโดดหลบได้อีกนะไม่ต้องเจอผมยิงไปกี่ดอกโอ้โหมาแรงแต่ว่าเกลียดสุดๆเลยอะโอเคฟาร์มไฟเบอร์ซ่อมแซมเกาะโทรศัพท์ร้อนจีอีกแล้วอันนี้ผมไม่ได้ใส่หูฟังนะเก็บโอเคสัตว์อันตรายตัวอะไรล่ะขอร้องนะอย่าเป็นตัวโหดๆโดยเฉพาะอีแรปเตอร์แล้วก็อัลฟาแรปเตอร์เจออยู่ตัวหนึ่ง
จำคลิปหน้าได้ไหมจำคลิปหน้าได้ไหมไอ้ผมได้ลงไปว่าคลิปนั้นไม่รู้นะนั่นเนี่ยมันเป็นอัลฟาอีแรปเตอร์อีกแล้วโคตรเกลียดอะท่านผู้ชมแหมก่อนดีกว่าอ๋อใช่อันนี้ซีรีส์ไอ้ดำนะลืมบอก ลืมพูดขออภัยด้วยท่านผู้ชมอ๋อเราไม่มีหนังนี่วาฟาร์มหนังก่อนแหมขี้ลืมอะไรขนาดนี้วะดิโลขอหนังหน่อยโอเคได้มาตีขี้ต่อหน้าต่อตามาอีกแล้วมันแรงโอ้ยมันแรงโอ้โหมันเยอะจังแหมเยอะชิบหายท่านผู้ชมโอเคแล้วก็จัดการหมดแล้วหนังไม่พอรองเท้าไม่เป็นไรแต่เราฟาร์มใหม่สวัสดีสามเขาเดี๋ยว EP หน้าเราก็จะจับหมาป่านะไม่รู้นะว่าจะได้เปล่าต้องได้ธนูโหดก่อนได้ธนูโหดก่อนท่านผู้ชมมันทำได้เวล10ใช่ไหมอ่ะท่านผู้ชมมันมีแขกไม่ได้รับเชิญเข้ามาในคลิปหรือเปล่าเสียงโอ้เล็บยาวโคตรร้อนเลยท่านผู้ชมโอ้โหโอ๊ตใช้จอยมากดิลโดมานี่มานี่กระชื้อนี่อะไรวะกระชื้องงไหมผมยิงไป3 ดอกนะเฮ้ยเก็บมาหนังมาโอ้โหได้นิดเดียวเองแซมก็พอไหมไม่พอเอาวันนี้ก็ได้โอเคที่เหลือทิ้งมันไปให้หมดถ้าเกิดมันไม่จำเป็นจำไว้เด็กๆหนูๆน้องกดตีนไหมโอ้420ผมไม่เล่นกับพี่นะอีแรปเตอร์ไม่อีปาปิลินย่ามันเป็นไปไม่ได้420ผมสู้ไม่ไหวนะหนีก่อนโอ้ลืมไปว่าตรงนี้มันมีขี้เมาอยู่โอ้ยิงก็โตไว้อ้วนลงพุงแน่ขนาดแค่นี้มันยังลงเป็นเต้าแล้วเนี่ยโอเคมันไม่ตามผมมานะว่าแต่มันอยู่ไม่ต้องถามเลยแหละมันอยู่ในน้ำเดี๋ยวผมทำการใส่เกาะก่อนนะครับท่านผู้ชมโอเคอยู่นี่
ก็ลองหนนะจำไว้เด็กๆมีแต่ผมเลยเด็กโอ้ยตกใจโอ้ยพี่เมาเราสร้างบ้านตรงไหนดีเราจะสร้างบ้านกันตรงไหนนะขอคิดก่อน ตรงนี้เอาไหมโอเคตรงนี้แหละนี่แหละริมตรงนี้เลยนะเดี๋ยวทำการตัดไม้กันก่อนโอเคแล้วก็สร้างแล้วก่อนอื่นผมรับเควสก่อนนะโอ้ค้างผลิตได้1ขาดอะไรโอเคขาดไฟเบอร์แล้วก็แทสนะโอ้ยหนักเดี๋ยวพอเวลาเราหดเดี๋ยวเราก็จะย้ายบ้านไปที่เดิมนะลืมไปนี่ผมไม่ได้สตรีมทางเพจนี่หว่าแล้วผมจะย้ายบ้านไปที่เดิมมาแหละทุกคนอาจจะไม่รู้ชื่อเพจก็ซูเปอร์ด็อกเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้จะทิ้งได้เปล่าก็ไม่รู้นะทำไม่เป็นเดี๋ยวทิ้งไว้ให้แล้วกันแหละว้าวอิสไปโนแล้วก็สร้างข้างบนนี้ทำไมถึงมันสร้างไม่ได้มันทะลุหินแล้วเมื่อกี้คุยกับใครท่านผู้ชมคุยกันเองนั่นแหละไม่เป็นไรเราก็สร้างข้างล่างแล้วกันโอเคเทสโอเคผมก็ยังไม่มีสัตว์อะไรเลยนะใช่ยังไม่มีตัวอะไรเลยจะเว้นแต่ของตกใจจะไปโนไปแล้วเลยได้ว้าว2ขาดอะไรน่าจะเทสอย่างเดียวโอเคใช่แล้วก็ไม้ไม้สิโอเคขาดเทสอย่างเดียวนั่นแหละโอเคแล้วก็ฝาผนังต้องการมา7นะฝาผนังโอ้ยสัตว์อันตรายตัวอะไรขอร้องอย่าเป็นตัวโหดตัวที่ผมฆ่าได้เถอะกีแรปเตอร์ก็ไม่เอาตัวอะไรทั้งนั้นตอนนี้ยังไม่พร้อมใช่โอ้ยหนักไปเรื่อยๆครับคิดถูกแล้วคิดผิดมาสร้างตรงนี้ไม่รู้นะหิวทั้งมันสร้างบ้านได้เสร็จก่อนใช่ไอ้นี่ไม่พอด้วยนี่วะ
ผมผลิตมาแค่3ใช่ ใช่ไหมนั่นไงไม่พอ อ๋อ พอดี ขออภัยด้วยนะครับ โอเค แล้วก็วางเลยโอ้ยหนักเก็บไฟเบอร์ก่อนนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไม่ตัดดีกว่า ดูกันสดๆร้อนๆเนี่ยขี้เกียจตัดต่อปวดหัวยังปวดอยู่เลยว่าอัดคลิปนี้เสร็จก็จะไปนอนแล้วปวดแปลกเสียงพูดผมเบาเกินไปเปล่าไม่รู้นะถ้าเกิดเบาก็ขออภัยด้วยครับเก็บไฟเบอร์พอยังไม่สิฝาผนังดิโอ้เราได้มาแล้ว2ขาดอีก5แล้วไม่พอน่าจะไฟเบอร์แล้วก็แทสใช่ผมเดาเอานะโอ้โหคนสมจริงเลยต้นไม้ลอยได้ว้าวสมจริงเกินแล้วเกมอาร์ตหนักแล้วเราก็ไม่รู้เลยเทสมานะครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพอยังผมผลิตมาแล้ว3ก็คาดอีก2ใช่ไหมน่าจะใช่โอเคแล้วก็อันนี้ขาดไฟเบอร์ไม่เป็นไรเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับเราหิวนะกินไปเลยโอ้อีแรปเตอร์บอกแล้วไงว่าไม่เอามาดิมาสิก็บอกแล้วว่าไม่เอาอย่าหนีมาดิคิดว่ากลัวเหรอท่านผู้ชมอย่างนี้ก็สบายดิสบายดีท่านผู้ชม105โอ้ว้าวฟังก่อนนะไม่เอาละกันดีไหมโอเคกะระยะถูกไม่สิโอเคท่านผู้ชมแล้วก็ทำการสร้างหลังคากันก่อนเดี๋ยวแป๊บนะครับท่านผู้ชมโอเคมาแล้วครับท่านผู้ชมบอกปวดหัวนอนเล่นเกมคือ ถึงเล่นเอามาไหนกัน
ขาด3 อันนะครับท่านผู้ชม ผู้หญิงผู้ชายผู้หญิง โอเคแล้วก็เก็บไฟเบอร์นะครับท่านผู้ชมครับ เอามันบอกว่าแล้วแต่แม่มันว่านะเอามาให้มันกูถาม ขี้เกียจตัดหน้าท่านผู้ชม กูถามมันว่าน้องโอ๊ตกูว่าผู้ชายหรือว่าผู้หญิงมันบอกเพราะว่าผู้หญิงเป็นทอมมันบอกกูจะมาโดนแล้วมันบอกว่าดูหน้าก็รู้แล้วว่า โอเคครับท่านผู้ชม น่าจะเพียงพอแล้ว แค่เท่านี้ ดูกับลูกสักแป๊บนึงจะวิ่งไป อ้อเกินมาด้วย โอเคแล้วผมก็ผลิตกล่องประมาณ1 กล่องนะ อันนี้ขาดหนังเรามีเนี่ยนอนแอ่งแมงอยู่หน้าบ้านนอนท่าเทพด้วยแรปเตอร์ เวลาแม่ไม่มีตังค์มันให้ตังค์แม่นะผัดกันมันไม่มีมึงเอาให้แม่แม่ไม่มีมึงเอามาให้ โอเคครับท่านผู้ชม แล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจกันแล้วนะครับอ๋อได้เวลมานิดเดียวเอง ก็เยอะอยู่เปิดประตูดิ โอเคครับ เราก็จะวางกล่องตกแต่ง โอ้เดี๋ยวปิดประตูทำหน้าปกคลิปเดี๋ยวค่อยตัดต่อถือธนูด้วย เบาๆแต่งตัวเบาๆแล้วคนจองให้มันเบาเนี่ยก็ดูเพื่อนแต่งดูเสื้อยืดเกงไอ้นี่แล้วดูมันแต่งเลย เดี๋ยว มันเสื้อเป็นอะไรแล้วคุณจะดูเป็นเสื้อเปิดลาย โอเคครับท่านผู้ชมแล้วก็จบกับเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว EP หน้ารอบพาร์ทหน้าเราก็จะมาจับสัตว์กันนะครับ แค่นี้ครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ซับสไครต์ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ติดตามผมด้วยนะบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ